ดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะสั่งกล้องเว็บแคมนะครับจากLazada ราคาเดี๋ยวก่อนซูชิแล้วก็ราคาอยู่ที่299 บาทค่าขนส่งอยู่ที่27 บาทนะครับใช้เวลาส่งภายใน3 วันแป๊บเดียวครับส่งเร็วเหมือนกันนะถึงแล้วซูชิมาเดี๋ยวแกะด้วยกันมานะช่วยแกะเร็วนี่นะฮะกล่องเล็กๆกล่องเว็บแคมเป็นเว็บแคมสำหรับคอมพิวเตอร์หรือว่าใช้กับโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับลองมาดูว่ามันเป็นยังไงเลยมาเร็วช่วยพ่อแกะมาแกะเลยเอาแกะเลยดึงดึงเร็วแล้วดึงเอาดึงปวดจริงๆเลยดึงเลยโอเคครับก็ได้แกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ PC Camera Mini Packing นะครับ Mini Packing นะครับเป็นกล้องเว็บแคมที่ใช้ USB นะประมาณนี้นะครับราคา299 บาทเดี๋ยวก่อนซูชินะไปเล่นนู่นไปเล่นนู่นนี่ไปนู่นไปเลยรีวิวกันใหม่ครับกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับกล่องเว็บแคมจะเป็นช่อง USB แล้วก็มีช่องแจ็คนะครับคิดว่าไม่ใช่ครับนี่จะเป็นช่องเสียบกับไมค์เนาะช่อง USB แล้วก็อันนี้เป็นช่องไมค์นะครับมันจะมีไมค์ในตัวนี่นะแป๊บนึงนะเก็บมาดูสิกล่องไปนู่นละนี่พนักงานชำแหละนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ดูชิเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนนี่นะครับนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นตัวกิ๊บไว้หนีบบนหลังคอมหลังหน้าจอนะครับก็หนีบได้เป็นตัวกิ๊บหนีบเนาะปึ๊บแล้วก็ตั้งเป็น